วิถีชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จจะมีรูปแบบการใช้ชีวิตจะมีกฎครับและกฎทั้งหมดนั้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้ The Diary of a CEO ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือของคุณสตีเฟน บัตเลตครับหนังสือเล่มนี้ขึ้นชื่อว่าเป็น33กฎสู่การสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จชีวิตที่ประสบความสำเร็จครับมีหลายมิติมากตัวตนงานปรัชญาการใช้ชีวิตหรือแม้แต่ความเป็นผู้นำฉะนั้นครับหากใครก็ตามที่ต้องการสร้างวิถีชีวิตให้ตัวเองประสบความสำเร็จทั้งหมดจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ด้วยกันครับ The Diary of a CEO You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระต้องบอกก่อนว่าหนังสือ The Diary of a CEO ของคุณสตีเฟน บัตเลตเป็นหนังสือที่เรียบเรียงออกมาได้เรียบง่ายมากผมจะขอแนะนำประวัติผู้เขียนคร่าวๆก่อนนะครับถ้าคุณผู้ฟังบางท่านติดตามสื่อต่างประเทศจะมีอยู่ช่องหนึ่งชื่อว่า The Diary of a CEO คุณสตีเฟน บัตเลตเป็นผู้ดำเนินรายการช่องนี้ครับเขามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ CEO บุคคลที่เป็นผู้นำและคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนมากและผมกล้าบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้เป็นปรัชญาของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกครับและมีหลายคนมากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้ค้นพบก็คือพอพูดถึงเรื่องความสำเร็จผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนมีนิยามความสำเร็จของตัวเองอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วความสำเร็จในชีวิตมันมีหลายมิติมากครับบางท่านอาจจะเป็นเงินงานความสัมพันธ์ชีวิตส่วนตัวสุขภาพจิตสุขภาพใจมันจะมีหลายมิติมากเลยแต่ผมกล้าพูดเลยว่าเราทิ้งมิติใดมิติหนึ่งไปไม่ได้เลยครับมันจะต้องมีการจัดสมดุลอยู่ตลอดเวลาซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้ถ่ายทอดคำตอบจากปรัชญาเหล่านั้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมผมจะมาเริ่มที่เฟสที่1ครับมิติแรกของความสำเร็จสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องให้ความสนใจคือตัวเองครับ the self ครับหากเราต้องการสร้างความสำเร็จให้โลกใบนี้ให้สังคมให้กับคนรอบข้างเราต้องมีความสำเร็จกับตัวเองก่อนผมจะเรียกคำนั้นว่า private victory อยู่บ่อยๆนะครับจากหนังสือ The Seven Habits และผมกล้าบอกเลยว่าแค่กฎข้อแรกก็น่าสนใจแล้วครับคุณสตีเฟน บัตเลตได้แบ่งมิติความสำเร็จหรือองค์ประกอบสำหรับความสำเร็จออกมาเป็น5ส่วนครับสำหรับกฎข้อแรก The Five Buckets of Life ชีวิตของเราจะมีถังอยู่5ใบหากต้องการประสบความสำเร็จคุณจะต้องค่อยๆไล่เรียงสร้างไปทีละถังทีละถังข้ามถังใดถังหนึ่งไปไม่ได้5ถังนั้นมีอะไรบ้างถังใบที่1 knowledge ครับแปลว่าความรู้พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องหามาให้ชีวิตตัวเองคือความรู้ครับถังใบที่2ทักษะ skill ทักษะความเชี่ยวชาญที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำนี่คือถังใบที่2ถังใบที่2จะเกิดขึ้นได้จะถูกเติมเต็มก็ต่อเมื่อคุณมีน้ำในถังใบแรกมากพอถังใบที่3ครับ network ครับความสัมพันธ์ connection สภาพแวดล้อมรอบตัวเครือข่ายทางสังคมนี่คือถังใบที่3ถ้าคุณมีเครือข่ายทางสังคมที่ดีเครือข่ายทางสังคมนั้นจะผลักดันให้คุณไปเจอโอกาสใหม่ๆเจอความสำเร็จใหม่ๆเราถึงมักจะพูดกันว่าในการทำธุรกิจในชีวิตการทำงานเราจำเป็นจะต้องพึ่งพาคนที่สำเร็จมากกว่ามีอำนาจมากกว่าเรียนรู้จากคนที่เขามีความเป็นผู้นำมากกว่านี่คือเน็ตเวิร์กต่อไปครับถังใบที่4 resource ครับทรัพยากรสมมุติถ้าผมจะทำธุรกิจอะไรก็ตามผมก็จะต้องมีเงินมีทุนมีที่ดินมีแรงงานมีระบบอะไรใช่ไหมครับหากคุณผู้ฟังมีความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาคุณก็จะต้องมีทรัพยากรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้คุณสามารถเริ่มต้นประสบความสำเร็จในความเชี่ยวชาญนั้นได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเรื่องของ resource จะเกี่ยวข้องกับเงินครับถ้าผมมีความฝันแต่ผมไม่มีต้นทุนอะไรเลยมันก็ยากที่ผมจะหามาได้ใช่ไหมครับแต่มันหาได้ครับด้วยถัง3ใบแรกก่อนหน้านั้นนั่นเองส่วนถังใบสุดท้ายถังใบที่5 reputation ชื่อเสียงครับถังใบที่5คือชื่อเสียงจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันจะผลักดันให้คุณไปได้ไกลกว่าเงินซะอีกฉะนั้นครับข้อที่เราควรระวังสำหรับชื่อเสียงคือชื่อเสียงคุณอาจต้องใช้เวลาสร้างมันถึง5ปีแต่มันสามารถถูกทำลายลงได้ภายใน5นาทีครับนี่คือความเปราะบางของเจ้าชื่อเสียงนั่นเองแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ
ในชีวิตความสำเร็จของเราเราจะต้องค่อยๆสร้างตั้งแต่ถังใบที่1ไปจนถึงใบที่5ห้ามข้ามครับห้ามข้ามถังใดถังหนึ่งสมมติว่าผมต้องการเน็ตเวิร์กผมต้องการเงินก็คือ resource ใช่ไหมครับแต่ผมไม่เคยเติมถังความรู้กับถังความเชี่ยวชาญของตัวเองเลยผมอาจจะได้เงินมาก็จริงไม่รู้ว่าจะด้วยวิธีไหนแต่วันหนึ่งเงินนั้นมันจะหายไปอย่างง่ายดายชื่อเสียงก็เช่นกันครับพูดได้อีกอย่างครับคุณผู้ฟังจะสังเกตดีๆว่าถังใบที่1กับถังใบที่2เป็นสิ่งที่อยู่ภายในครับไม่สามารถถูกพรากจากชีวิตได้ความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญที่ผมมีไม่สามารถถูกพรากไปได้แต่ถัง3ใบหลังครับเน็ตเวิร์กเครือข่ายทางสังคมเงินและชื่อเสียงเจ้า3ถังนี้มันหายไปได้ครับแต่มันหายง่ายด้วยในบางครั้งหลายครั้งที่คนส่วนใหญ่ต้องการถัง3ใบสุดท้ายครับแต่ไม่เคยสร้างถัง2ใบแรกก่อนมันจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่หลายคนไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาไม่ได้เติมถังใบที่1กับถังใบที่2ให้เต็มด้วยซ้ำถ้าหากให้ผมนำบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากหนังสือเล่มนี้มาก็จะเป็นข้อนี้แหละครับหาความรู้ก่อนและค่อยเอาความรู้มาต่อยอดทักษะหลังจากนั้นค่อยๆสร้างเครือข่ายทำความรู้จักกับคนที่เอื้ออำนวยให้คุณประสบความสำเร็จอย่าใช้ชีวิตอยู่กับคนท็อกซิกหรือคนไม่ได้เรื่องนั่นเองส่วนถังใบที่4ถังใบที่5เงินกับชื่อเสียงถ้าถัง2ถึง3ใบแรกของคุณแข็งแรงพอเดี๋ยวถังใบที่4กับถังใบที่5คุณจะรู้เองว่าคุณจะหามาอย่างไรครับฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากตอนนี้คุณผู้ฟังลองทบทวนตัวเองดูว่ากำลังขาดน้ำในถังใบไหนอยู่ถ้าเป็นความรู้ก็เติมความรู้ก่อนถ้ามีความรู้แต่ยังไม่เคยเอาความรู้ไปพลิกแปลงกับสถานการณ์จริงก็ขอให้ลงมือทำทีนี้ลองดูตัวเองว่าคุณรายล้อมตัวเองไปด้วยคนแบบไหนเครือข่ายทางสังคมของคุณแข็งแกร่งขนาดไหนคนเหล่านั้นผลักดันให้คุณสำเร็จหรือไม่เท่านี้ก่อนครับนี่คือกฎข้อที่1 The 5 buckets of life ต่อไปข้อที่2 if you want to be master teach it หากคุณต้องการเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรจนกลายเป็นยอดคนจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญสอนครับสั้นๆเลยตามธรรมชาติของมนุษย์ครับอะไรก็ตามที่เราได้เรียนรู้มาแล้วเราไม่ได้เอาไปใช้หรือไม่ได้เอาไปสอนเลยเราจะลืมได้ง่ายมากมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่หลงลืมได้ง่ายครับคุณสตีเวนบัตเลตเขาบอกเอาไว้แบบนี้หากลองสังเกตดูดีๆคนที่มีความรู้และมีโอกาสได้นำความรู้เหล่านั้นไปสอนผู้อื่นความรู้ที่เขามีมันจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเขาจะสามารถเอาไปพลิกแพลงกับสถานการณ์จริงได้มากขึ้นฉะนั้นครับพูดได้ง่ายๆเลยก็คือหากคุณอยากรู้เรื่องอะไรอย่างลึกซึ้งการนั่งอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวรับอินพุตเพียงอย่างเดียวการทำแบบนั้นจะทำให้คุณไม่ได้รับความรู้เต็มที่เท่าที่ควรแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณได้นำความรู้นั่นแหละไปสอนไปบอกต่อไปเล่าคุณจะจำได้แม่นมากขึ้นคุณจะมีการเชื่อมต่อทางเซลล์ประสาทมากขึ้นคุณจะฉลาดมากขึ้นนั่นเองฉะนั้นครับข้อนี้ตรงตัวหากต้องการเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรเอาความรู้นั่นแหละไปถ่ายทอดให้ผู้อื่นเอาไปสอนคนอื่นหนึ่งคือคุณจะได้เป็นผู้ให้ด้วยเพราะคนที่ให้ความรู้มักจะเป็นคนที่มีความเป็น giver อยู่ในตัวและ2คุณจะเก่งขึ้นครับเท่านั้นเลยต่อไปครับข้อที่3 ask don't tell จงถามมากกว่าที่จะพูดในข้อนี้ผมว่าสำคัญสำหรับชีวิตความสำเร็จส่วนตนนะครับ private victory การพูดเยอะจะทำให้ท่านเสียโอกาสไปเยอะมากนี่คือความจริงปากและลิ้นเป็นสิ่งที่ไม่เคยเชื่องยิ่งเราใช้เขามากเกินความจำเป็นเขามักจะพูดในเรื่องที่ไร้สาระแต่การพูดก็ไม่ได้มีข้อเสียซะทีเดียวครับถ้าเราเปลี่ยนการพูดเป็นการตั้งคำถามนั่นแหละครับคือจุดที่สำคัญเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับหากคุณต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับใครนะครับลูกค้าความสัมพันธ์คนสำคัญที่คุณต้องการพึ่งพาเขาในอนาคตจงเป็นนักตั้งคำถามครับถามในสิ่งที่อีกฝ่ายอยากเล่าออกมาตามระบบจิตวิทยาของมนุษย์เมื่อมนุษย์ครับได้เล่าเรื่องของตัวเองเขาจะรู้สึกดีเขาจะรู้สึกดีกับคุณด้วยถ้าเขาได้เล่าเรื่องของตัวเองนะครับมันอาจจะดูย้อนแย้งครับแต่นี่คือจิตวิทยาความเป็นมนุษย์ฉะนั้นหากคุณต้องการสำเร็จในชีวิตเพิ่มแนวโน้มความสำเร็จจงเป็นนักถามใช้พลังแห่งการตั้งคำถามให้เกิดประโยชน์และวิธีการตั้งคำถามที่ดีที่สุดนะครับอย่างแรกเลยคือคุณต้องฟังคนอื่นก่อนคุณต้องฟังอีกฝ่ายก่อนเราจะไม่มีทางตั้งคำถามที่ฉลาดได้เลยถ้าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายมีความปรารถนาหรือความต้องการอะไรเรื่องของการฟังจึงเป็นขั้นตอนแรกที่จะทำให้คุณสามารถตั้งคำถามที่ฉลาดได้ถ้าคุณฟังเป็นคุณสังเกตคนเป็นเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าคำถามที่ควรตั้งออกมาคืออะไรต่อไปครับข้อที่4 Don't fight with bad habits switch it อย่าต่อต้านนิสัยที่เลวร้ายแทนที่ครับ
แทนที่หรือปรับเปลี่ยนมันผมเชื่อว่าเราทุกคนครับตัวผมเองด้วยก็มีนิสัยบางอย่างที่ไม่ชอบเลยอยากเปลี่ยนแปลงมากเลยแล้วเราเลือกที่จะไปต่อต้านนิสัยนั้นหลายครั้งที่มันล้มเหลวครับวิธีที่ดีกว่าคือการแทนที่เช่นสมมติผมอยากจะควบคุมการกินอาหารของตัวเองเพราะก่อนหน้านี้ผมกินอาหารที่มันไม่ได้มีประโยชน์เลยถ้าผมไปต่อต้านนิสัยนี้ผมจะทำไม่สำเร็จแต่ถ้าผมเปลี่ยนเจ้าอาหารที่ไม่มีประโยชน์เป็นอาหารที่มีประโยชน์ผมอาจจะมีโอกาสสำเร็จในการสร้างนิสัยใหม่มากกว่าหากผมต้องการเปลี่ยนเวลาที่ทำเรื่องไร้สาระถ้าผมไปต่อต้านนิสัยนั้นผมก็ไม่สำเร็จผมเปลี่ยนเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันมีสาระมากกว่าผมก็มีโอกาสที่จะสำเร็จมากขึ้นมันเป็นข้อที่เรียบง่ายครับแต่มันเชื่อมโยงกับจิตวิทยาความเป็นมนุษย์ในเรื่องของนิสัยที่ดีกำหนดโชคชะตาของเราครับนิสัยมาจากความคิดเปลี่ยนเป็นคำพูดส่งผลต่อการกระทำการกระทำกลายเป็นนิสัยใช่ไหมครับดังนั้นการฝึกนิสัยเป็นสิ่งที่ผมจะไม่บอกว่าง่ายแต่มันมีวิธีการของมันอยู่ก็คือแทนที่นั่นเองต่อไปครับจะเป็นกฎข้อที่ 5 prioritize จัดลำดับความสำคัญในชีวิตถ้าคุณไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญทุกอย่างมันจะไม่สำคัญเลยครับถึงแม้ว่าคุณอยากจะให้มันเป็นสิ่งสำคัญก็ตามผมจะนำเรื่องราวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบจากคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์กับนักบินของเขานะครับตอนนั้นนักบินของเขามีโอกาสได้ไปคุยกับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นักบินของเขาก็สงสัยเขาถามว่าเนี่ยผมอยากประสบความสำเร็จผมต้องทำอย่างไรคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาทำแบบนี้ครับเขาให้นักบินของเขาลิสต์เป้าหมายออกมาเลยจะมีกี่ข้อไม่รู้แต่ลิสต์ออกมาให้หมดผลที่ได้ก็คือนักบินของเขาครับลิสต์เป้าหมายออกมาได้ถึง25ข้อแต่ความน่าสนใจอยู่หลังจากนี้หลังจากนั้นคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับก็บอกกับนักบินว่าคุณมีเป้าหมายเยอะดีนี่คุณตัดเป้าหมายออกให้หมดเลยเลือกมาแค่3ข้อเท่านั้นทีนี้นักบินก็งงครับเดี๋ยวนะครับผมมีเป้าหมายตั้ง25ข้อคุณจะให้ผมตัดจนเหลือแค่3ข้อผมจะทำยังไงและผมต้องทำอย่างนั้นด้วยเหรอคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกเอาไว้แบบนี้หากคุณมีสิ่งสำคัญเยอะเกินไปทุกอย่างจะไม่สำคัญหากคุณเลือกเป้าหมายมาแค่3ข้อนั่นหมายความว่า3ข้อนั่นแหละเป็นเป้าหมายที่คุณปรารถนาสูงที่สุดส่วนเป้าหมายอื่นๆถ้ามันสำคัญจริงเดี๋ยวตัวคุณในอนาคตจะจัดการเองผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างลึกซึ้งครับสิ่งสำคัญในชีวิตมีไม่มากครับแต่หลายครั้งเราเขียนออกมาเยอะจนมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันเฉลี่ยความสำคัญไปหมดจนไม่มีอะไรสำคัญเลยและอีกอย่างหนึ่งคุณสามารถเอาข้อนี้ไปทบทวนกับกิจวัตรในชีวิตได้ใน1 วันคุณใช้เวลาทำในเรื่องที่สำคัญหรือไม่เรื่องที่สำคัญที่ว่ามักจะเป็นการที่ทำให้ตัวตนของเราพัฒนามากขึ้นไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยแต่การกระทำอะไรก็ตามที่มันไม่ได้พัฒนาความคิดไม่ได้พัฒนาทักษะไม่ได้พัฒนาประสบการณ์เราเลยสิ่งเหล่านั้นมักจะไม่สำคัญครับอย่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องสำคัญเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะเจอกับความว่างเปล่าและมันเป็นความรู้สึกที่ทรมานมากข้อนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ prioritize จัดลำดับความสำคัญในชีวิตนี่คือเฟสที่1ครับหากคุณฝึกฝนกฎทั้ง5ข้อนี้คุณจะเข้าใจเลยว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จทำไมต้องเริ่มมาจากตัวตนของเราก่อนอย่างข้อแรกก็ลึกซึ้งเลยครับ5ถังน้ำแห่งชีวิตผมจะทบทวนข้อนี้อีกครั้งหนึ่งมีความรู้ก่อนมีทักษะก่อนแล้วค่อยหาเน็ตเวิร์กพอหาเน็ตเวิร์กได้ปุ๊บเดี๋ยวคุณจะมี resource จากความเก่งที่คุณมีมาก่อนหน้าและ5 reputation ชื่อเสียงมันจะตามมาในภายหลังเรียงลำดับตามถังแห่งชีวิต5ใบนี้ครับต่อไปผมจะพูดถึงเฟสที่2ครับ the story เรื่องราวของคุณเราทุกคนมีเรื่องราวครับเรื่องราวที่ว่าถ้าผมพูดประโยคนี้ทุกท่านจะเข้าใจเลย personal brand ทุกท่านเข้าใจคำนี้ไหมครับตัวตนที่คุณสื่อออกมาให้โลกได้เห็นอย่างตอนนี้นะครับคุณผู้ฟังดูผมอยู่ตัวผมก็จะมี personal branding บางอย่างที่ท่านสามารถรู้สึกได้ถึงแม้เราจะไม่สามารถอธิบายออกมาได้ก็ตามเราทุกคนมี personal branding ครับอยู่ที่ว่ามันชัดเจนขนาดไหนเท่านั้นเองแต่ผมกล้าบอกเลยว่าใครก็ตามที่สร้าง personal brand ของตัวเองผมจะพูดเป็นภาษาไทยผมก็ไม่รู้จะแปลว่าอะไรแต่คนคนนั้นจะมีโอกาสสำเร็จในชีวิตมากกว่าในชีวิตการทำงานคนที่โดดเด่นสื่อสารเก่งมีความเป็นผู้นำถึงแม้ความเชี่ยวชาญเขาจะอาจไม่ถึงขั้นเป็นมาสเตอร์แต่เขาก็จะมีโอกาสได้เปรียบกว่ากับคนที่มีแต่ความเชี่ยวชาญแต่ไม่มีความโดดเด่นในตัวเองฉะนั้นครับเราจะมาสร้างสตอรี่กันกฎข้อนี้จะไม่ยาวผมจะนำบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้มา3ข้อครับผมจะพูดถึงกฎที่1ครับ avoid wallpaper at all cost อย่าเป็นคนธรรมดาและน่าเบื่อคำว่า wallpaper ในที่นี้ครับผมจะอธิบายถึง background ในภาพหนึ่ง background เป็นสิ่งที่สำคัญก็จริงแต่
แต่มักจะถูกมองข้ามเพราะมันไม่ได้โดดเด่นพูดง่ายๆก็คืออย่าเป็นคนที่ไม่โดดเด่นครับอย่าเป็นคนที่กลืนไปกับฝูงชนหากคุณต้องการสร้างความโดดเด่นคุณจะต้องสร้างเอกลักษณ์บางอย่างให้กับตัวเองครับเอกลักษณ์ที่ว่านี้หาได้อย่างไรอันนี้ผมว่าตอบแต่ค่อนข้างยากแต่เราทุกคนจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่ผมจะยกตัวอย่างตัวผมเองตัวผมเป็นคนที่พูดในที่สาธารณะค่อนข้างดีถ้าเทียบกับคนทั่วไปแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยเฮฮาเท่าไหร่แต่พอผมรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบพูดในเรื่องที่มีสาระผมก็เอาเจ้าจุดเด่นนี่แหละมาทำให้ตัวเองเด่นเห็นไหมครับเราทุกคนมีความเด่นในตัวเองอยู่มันจะอิงอยู่กับความสนใจที่คุณมีมาตั้งแต่แรกเริ่มหรือพรสวรรค์ที่คุณทำได้เป็นวันเป็นคืนลองเอาตรงนั้นแหละครับมาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณหลุดออกจากการเป็นวอลเปเปอร์และสำหรับกลุ่มประชากรศาสตร์ที่ฟังคลิปผมอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานใช่ไหมครับผมจะมีเทคนิคหนึ่งและผมกล้าบอกเลยว่าถ้าคุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้คุณจะโดดเด่นเลยสมมติคุณผู้ฟังเป็นเจ้าของกิจการมีทีมงานอยู่2คนทีมงานคนที่1ทำงานเก่งมากเลยแต่เวลาเราไปถามเขาว่าเขาทำงานทุกวันเนี่ยเพื่ออะไรเขาไม่จะตอบว่าเขาทำงานเพื่อเงินเขาต้องการสร้างวิถีชีวิตที่ประสบความสำเร็จด้วยตัวเลขทางการเงินต้องการมีรถต้องการมีบ้านเขาทำงานเก่งมากเลยนี่คือคนที่1นะครับคนที่2ทำงานไม่เก่งเท่าคนที่1แต่เวลาคุณไปถามว่าเขามีความฝันอะไรเขาบอกว่าเขาอยากนำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จเขาภักดีกับองค์กรมากเขาเคารพกฎระเบียบขององค์กรคุณจะเห็นได้เลยว่าทุกๆครั้งที่เขาทำงานเขายอมเสียสละเพื่อส่วนรวมเขามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้กลับมาซื้อซ้ำถึงแม้เขาจะไม่เก่งเท่าคนที่1แต่ผมจะถามสั้นๆเลยเมื่อถึงจุดที่คุณจะต้องมอบผลประโยชน์ให้กับพนักงาน2คนนี้คุณจะเลือกใครครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เลือกคนที่2เลือกคนที่ภักดีกับองค์กรทำทุกอย่างเสียสละเพื่อส่วนรวมนี่เพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณโดดเด่นแล้วครับอย่าลืมครับว่าคนส่วนใหญ่กำลังทำงานเพื่อเงินมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดแต่ในเมื่อคนส่วนใหญ่ทำแบบนั้นถ้าคุณทำตามคนส่วนใหญ่คุณก็จะไม่มีทางโดดเด่นออกมาเลยแต่ถ้าใครก็ตามที่ทำงานเพื่อองค์กรเสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมภักดีกับองค์กรแถมเขายังมีวิสัยทัศน์ในการทำงานพัฒนาตัวเองวันแล้ววันเล่าเท่านั้นก็โดดเด่นเลยครับเพียงแค่การทำงานตรงนี้ก็แบ่งแยกความโดดเด่นระหว่างคนทั้ง2ประเภทได้แล้วทำงานเดียวกันเลยแต่ทัศนคติไม่เหมือนกันนี่คือข้อที่1 avoid wallpaper at all costs อย่าเป็น wallpaper อย่าเป็นคนธรรมดาและน่าเบื่อต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2 piss people off ไม่รักก็เกลียดผมจะพูดง่ายๆก็คือหากคุณต้องการสร้าง personal brand ของตัวเองคุณจะมี2ทางเลือกไม่ทำให้คนรักก็ทำให้คนเกลียดไปเลยอย่าทำให้คนเมินคุณครับอย่าเป็นคนเฉยๆนั่นเองมันจะอิงอยู่กับกฎข้อแรกแต่ผมว่าข้อนี้มันมีความสำคัญและมันอิงอยู่กับจิตวิทยามนุษย์ก็คือในเรื่องของความสนใจครับวันหนึ่งท่านก็จะต้องมีชื่อเสียงท่านจะต้องดึงความสำเร็จมาเป็นของตัวเองคุณจะต้องมีทั้งคนรักและคนเกลียดซึ่ง2 อย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีครับเขาจะผลักดันความสำเร็จของคุณไม่ว่าจะรักหรือจะเกลียดแต่สำหรับคนที่เมินคุณเขาจะไม่ให้อะไรคุณเลยเพราะเขาไม่ได้สนใจอะไรคุณฉะนั้นอย่าทำให้คนรู้สึกเมินคุณครับข้อนี้อาจจะเป็นดาบ2 คมแต่มันคือความเป็นจริงลองดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกหรือระดับประเทศไม่รักก็เกลียดครับตัวตนของเขาจะย่ำอยู่ใน2 วงกลมนี้เขาจะไม่พยายามทำให้คนรู้สึกเฉยๆกับเขาครับนี่คือหลักในการสร้าง personal branding ของตัวเองแต่ผมก็ยังเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วการที่ทำให้คนรักมากกว่าความสำเร็จมันก็จะยั่งยืนกับเรามากกว่าทำให้คนรักครับมีคุณธรรมในการสร้างความสำเร็จถ้าคุณมีคุณธรรมวันหนึ่งคนก็จะรักคุณแต่ก็อย่าลืมว่าพอวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จการที่ถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์หรือบางครั้งก็ถูกคนอื่นเกลียดบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้ครับต่อไปครับกฎข้อสุดท้ายข้อที่3 fight for the first 5 seconds เอาชนะความสนใจแรกให้ได้ครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า first impression ไหมครับมันเหมือนจะเป็นอะไรที่มันเล็กน้อยมากเลยแต่มันโคตรสำคัญครับเพราะอะไรมนุษย์ตามสัญชาตญาณของมนุษย์เราจำเป็นต้องตัดสินกันตั้งแต่แรกพบครับเพราะเราสมองของเราไม่ต้องการใช้พลังงานไปกับการสังเกตคนนานเกินไปนี่เป็นเหตุผลพูดได้อีกอย่างก็คือคุณมีเวลาแค่5 วินาทีเท่านั้นในการสร้างความสนใจให้กับผู้คนหรือแม้แต่แบรนด์ตัวตนของคุณมีเวลาแค่5 วินาทีครับและยิ่งทุกวันนี้ความสนใจของเรายิ่งน้อยลงถ้า3 วิเราไม่สามารถดึงดูดความสนใจคนดูได้โอกาสแพ้มันก็เพิ่มขึ้นครับ
ฉะนั้นข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบหรือไม่แต่มันก็เป็นความจริงครับ first impression เป็นสิ่งที่สำคัญมากหากเราต้องการเจอบุคคลที่สำคัญหรือต้องการเพิ่มแนวโน้มความสำเร็จเราก็จะต้องพึ่ง connection ใช่ไหมครับแล้วเจ้า5 วินาทีหรือ first impression มีผลพอๆกับความเชี่ยวชาญที่คุณกระทำวันแล้ววันเล่าด้วยครับฉะนั้นอย่ามองข้าม first impression เด็ดขาดคำว่า first impression ในที่นี้คืออะไรถ้าเป็นส่วนบุคคลก็คือเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายบุคลิกท่าทางกิริยาเราสามารถถูกตัดสินให้เลื่อนขั้นได้จากบุคลิกครับหรือเราสามารถถูกตัดสินได้จากการสื่อสารในที่สาธารณะต่อให้เราจะทำงานไม่เก่งแต่ถ้าเราสื่อสารเก่งเราจะถูกมองว่าเราเก่งไปเลยนี่คือความย้อนแย้งของการเป็นมนุษย์ครับและนี่แหละครับก็เป็นส่วนของเฟสที่2 Story เดี๋ยวผมจะแบ่งออกมาเป็น2 EP นะครับ EP แรกผมพูดไปแล้วว่าการสร้างความสำเร็จส่วนตัวมีอะไรบ้างในพาร์ทที่2ผมให้คุณผู้ฟังสร้าง personal branding ผ่านกฎทั้ง3ข้อแล้วนี่ก็เป็นพาร์ทแรกที่ผมนำมาเรียบเรียงให้กับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันพาร์ท2กันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนและผมขอบอกก่อนว่าใครที่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษได้เล่มนี้อ่านสนุกครับหากคุณผู้ฟังอยากซื้อหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อได้จาก The Library Shop นะครับและอย่างเช่นเคยครับหนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่เป็นตัวนำเป็นคู่มือสู่วิถีความสำเร็จทุกเล่มในร้านคือเล่มที่เราคัดเลือกมาให้หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับคอนเทนต์อื่นของเราคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้จาก The Secret Diary นะครับเป็นความรู้ที่ตัวผมเองมักจะไม่ค่อยได้พูดอยู่ในช่องนี้หากคุณผู้ฟังอยากได้ความรู้เพิ่มเติมที่ทั้งสนุกมีสาระเพราะ enjoy the journey การเดินทางสำคัญกว่าปลายทางเพราะสุดท้ายแล้วการพัฒนาตัวเองสิ่งที่ท่านกำลังฟังอยู่มันทำให้ท่านเติบโตนั่นหมายความว่าทุกๆครั้งเวลาที่เราได้เรียนรู้มันมีความสุขมันมีความสนุกในตัวมันเองและหากอยากเรียนรู้กับ Secret Diary เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ